ตัวนี้จะมีความเป็นมอนิเตอร์โดยเฉพาะในย่านเสียงกลางเสียงแหลมมากกว่ามันจะคอยฟ้องอาการแห้งอาการจ้าอาการไบรท์มากเกินไปของอุปกรณ์รอบข้างได้ง่ายกว่าเยอะในขณะที่ตัวเนี้ยมันก็พยายามฟ้องนะแต่มันมีทุ้มหนาๆทุ้มลูกใหญ่ๆเนี่ยคอยกลบเกลื่อนให้อยู่ไอ้ตัวนี้การกลบเกลื่อนด้วยเสียงทุ้มตรงนั้นมันหายไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำหูฟังอินเอียร์ตัวนี้ Sifka Tre นะครับ QUE เนี่ยนะครับต้นฉบับภาษาเขาอ่านเช่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันเลย QUE เนี่ยเขาอ่านเช่นะครับลองไปดูคนจีนเขารีวิวตัวเนี้ยถ้าไปดูฝรั่งรีวิวอาจจะอ่าน Q QUE ฝรั่งอ่าน Q แต่ถ้าเป็นคนจีนนะเป็นช่องที่เป็นจีนเขาจะอ่านเช่นะครับก่อนหน้านี้ Sifka เคยออกเช่รุ่นแรกมาแล้วผมไม่ใช่คำว่าเช่รุ่นแรก Sifka เคยออกรุ่นเช่มาแล้วหูฟังรุ่นเช่ก็หลายท่านรู้จักดีผมเคยเอามารีวิวแล้วนะหน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตาสวยงามตามท้องเรื่องนะเนี่ยเฟซเพจเป็นไม้แล้วก็เป็นหูฟังอินเอียร์ที่ผมจั่วหวยว่าเป็นหูฟังอินเอียร์เบสเยอะที่ผมรักปกติเนี่ยท่านผู้ชมถ้าตามช่องนี้มันนานท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบหูฟังที่เบสล้นๆนะเบสแบบล้นอะเบสเยอะๆเพราะส่วนใหญ่หูฟังเบสเยอะเนี่ยมันจะดีอย่างเดียวคือเบสฟังสนุกฟังเยอะแต่ด้านอื่นน่ะส่วนใหญ่มันจะสวนทางกันคือเบสเยอะแล้วด้านอื่นไม่เอาเลยพี่เขาไม่เอาเลยแต่เช่เนี่ยSifka Tre นะครับรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นหูฟังที่เบสเยอะแต่ว่าด้านอื่นมันไม่เสียครับหนึ่งคือมันเป็นเบสเยอะที่เบสเร็วกระชับนะเบสเยอะแต่เบสเยอะนะเบสแบบหูแบบล้นมาเลยล้นมาเลยในขณะเดียวกันเนี่ยเสียงกลางกับเสียงแหลมของมันเนี่ยก็ไม่ได้จมอะครับมันมีรายละเอียดมีเสียงกลางเสียงแหลมคือเสียงกลางเสียงแหลมค่อนข้างสดค่อนข้างเปิดสะอาดด้วยแต่ทุ้มเนี่ยนำมาก่อนเพื่อนเลยเป็นหูฟังเบสเยอะนะใครที่รีวิว Sifka Tre ระบบแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องเบสนะรับรองหูคุณต้องเป็นคนหูเพี้ยนมากๆเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปดูได้เลยว่าคนที่รีวิว Sifka Tre รุ่นก่อนนะเนี่ยทุกคนเลยต้องบอกว่าเป็นหูฟังเบสเยอะแต่เป็นหูฟังเบสเยอะแล้วชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องสำหรับผมชอบนะเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมสักเท่าไหร่นะว่าเบสเยอะๆแต่ว่าถ้าวันไหนมีคนถามถึงว่าพี่เอ็มครับผมอยากได้หูฟังเบสเยอะๆแต่ว่ารายละเอียดดีๆด้วยผมมักจะแนะนำไอ้ตัวนี้นี่แหละนะครับหูฟังเป็นหูฟังที่สายหูฟังอะไรให้มันดีหมดเนี่ยสายหูฟังหน้าตาหล่อเดี๋ยวให้ดูตัวจริงนี่ขอย้อนความนิดนึงนะบังเอิญมันมีความเกี่ยวข้องกันเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยมาจากยี่ห้อเดียวกันอย่างน้อยดีไซน์คล้ายๆกันนะหน้าตามีความคล้ายๆกันแล้วก็ชื่อก็อย่างคล้ายๆกันอีกนะแต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนหรือไม่เหมือนกันแน่นะเนี่ยเห็นไหมใครไม่เคยดูรีวิว Sifka Tre เนี่ยหล่อเหลาไหมนี่เป็นไม้จริงนะไม้แท้นะครับเนี่ยไม้แท้นะแล้วก็บอดี้เนี่ยเป็นพวกฟอสเฟอร์เป็นโลหะนะครับโลหะแน่นๆหนักๆเลยอาจจะไม่ถูกใจคนชอบหูฟังเล็กๆเบาๆเพราะตัวนี้มีน้ำหนักเลยแหละนะครับแล้วก็เนี่ยโอ้โหเบสนี่นะเหมือนฟังลำโพงบ้านใส่ซับวูฟเฟอร์สแต็กหูเบสโอ้โหมาเป็นก้อนๆนะครับเบสเหลือเฟือใครบอกว่าตัวนี้เบสน้อยแสดงว่าหูคุณมีปัญหานะครับนี่คือ Sifka Tre นะตัวก่อนหน้าปัจจุบันเนี่ยเขาออกตัวนี้มา Sifka Tre UTG นะครับ UTG เนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยย่อมาจาก Ultra Thin Glass นะครับทำไมถึง Ultra Thin Glass หูฟังรุ่นเนี้ยเขาบอกว่าตัว driver เนี่ยที่เป็น Dynamic Driver นะครับตัว Diaphragm หรือว่าตัวถ้าเปรียบเทียบกับลำโพงคือกรวยลำโพงนะครับแต่อันเนี้ยเป็นกรวยของตัว driver Dynamic Driver ที่อยู่ในตัวหูฟังเนี่ยเขาใช้วัสดุที่เขาคุยว่าเขาเป็นยี่ห้อแรกที่นำวัสดุนี้มาใช้ก็คือเป็นแผ่นวัสดุกระจก glass นะครับ glass ก็คือแก้วแล้วกันแค่เป็นวัสดุเป็นเนื้อวัสดุเป็นวัสดุประเภทแก้วเนื้อ ultra thin ก็คือบางเฉียบนะครับ UTG ย่อมาจาก ultra thin glass นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ diaphragm เป็นแก้วเนื้อบางเฉียบเขาแนะนำเบื้องต้นว่าแก้วมันดียังไงนะเนี่ย glass diaphragm เห็นไหม glass diaphragm dynamic driver earphone นะรุ่นที่แล้วตัว diaphragm ตัว Sifka Tre เนี่ย
ซิฟกาเช่เดี๋ยวนะไดอะแฟรมทำจากตัวไดเวอร์เนี่ยเป็นไดเวอร์ไดนามิก10มิลลิเมตรเท่ากันเลยนะ10มิลลิเมตรแต่ว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยเป็นรุ่นที่แล้วเนี่ยตัวไดอะแฟรมเนี่ยเป็นฟิล์มพลาสติกที่เคลือบด้วยเบอริเลียมคือเคลือบด้วยโลหะเพื่อให้มันเพิ่มความแกร่งให้กับฟิล์มพลาสติกที่เป็นตัวไดอะแฟรมของไดเวอร์แต่ตัวเนี้ยเปลี่ยนไปเลยไม่ได้เอาอะไรมาเคลือบตัวฟิล์มพลาสติกละแต่ว่าใช้วัสดุแผ่นแก้วบางๆซึ่งไม่รู้ว่าบางแค่ไหนเหมือนกันนะเขาบอกไอ้แผ่นแก้วนี้นะผลิตจากโรงงานแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับคือเป็นพวกนี้เป็นไฮเทคแมททีเรียลนะเป็นวัสดุศาสตร์ที่แบบว่าเป็นไฮเทคโนโลยีนะครับตัวโรงงานเนี่ยชื่อว่าNippon Electric Glass นะครับเป็นโรงงานในประเทศญี่ปุ่น NGE Nippon Electric Glass นะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยก็น่าจะเป็นซิฟกาเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าแรกจริงๆที่เอาไดอะแฟรมแบบนี้มาใช้นะยังไม่เคยได้ยินในหูฟังยี่ห้ออื่นเลยนะครับเอาก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักซิฟกาเช่นะครับ QUE เช่ UTG กันนะครับตัวนี้สังเกตว่าเฟซเพจข้างนอกก็ยังเป็นไม้อยู่นะแต่เป็นไม้ที่สีเข้มขึ้นนะครับเราไปดูข้อมูลทางเทคนิคของหูฟังตัวนี้กันก่อนดีกว่าก่อนจะไปทำความรู้จักตัวจริงของมันนะครับเราค่อยๆไปนะเราค่อยๆไปกันช้าๆไปกันแบบเอาอย่างมีรายละเอียดนะครับไปดูข้อมูลเนี่ยเนื่องจากในเว็บไซต์ของ Sifka เองยังไม่อัปเดตล่าสุดนะผมก็เข้าไปดูข้อมูลในเว็บ Headfile นะครับที่ทาง Sifka เองนี่แหละเข้าไปให้ข้อมูลเอาไว้ในเว็บของ Headfile นะครับ Headfile ก็เป็นเว็บบอร์ดที่เขาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหูฟังนะที่ต่างประเทศนะดังมากเว็บบอร์ดนี้นะเดี๋ยวนะแป๊บนึงขยายหน้าจอขึ้นมาก่อน General Information นะครับ General Information Sifka เช่ UTG Flat Glass Diaphragm Earphone นะครับนี่ผมบอกเลยรูปนี้แม้ว่าจะเป็นรูปเรนเดอร์มาแต่ตรงปกมากๆเหมือนตัวจริงเป๊ะเลยNew Star with Core Strength Flat Glass Diaphragm เนี่ยตัวปกติเนี่ยตัว Dynamic Diver น่ะมันจะเป็นคล้ายๆพวกกลวยลำโพงตรงกลางมันจะเป็นโดมหนุนขึ้นมาถ้าใครเคยเห็นพวกในไดเวอร์ในหูฟังแต่ตัวนี้มันเป็นแผ่นเรียบๆเลยครับเขาถึงใช้คำว่า flat glass นะไอแผ่นนี้เป็นแผ่นกระจกบางๆนะครับทำไมถึงเลือกใช้วัสดุนี้ซิฟกาบอกว่ามันเบาและแกร่งมากคือเวลามันขยับเนี่ยมันแทบจะไม่บิดมันจะไม่บิดตัวไม่ผิดรูปเลยเพราะฉะนั้นพวกเขาบอกว่าตัวเสียงเลยนะมันจะออกไปทางคมชัดเพราะว่าตัวไดอะแฟรมมันไม่ได้กระพือไปมามันจะขยับเข้าออกเป๊ะๆเลยแล้วก็ตัวขอบเซอร์ราวเนี่ยครับขอบเซอร์ราวอย่างเงี้ยมันเป็นวัสดุ PU นะครับเป็นพวกให้ตัวได้คือเหมือนเป็นกลวยเขาเรียกว่าขอบลำโพงไอตัวนี้เป็นกลวยลำโพงอันนี้เป็นขอบลำโพงนะครับก็ให้ตัวได้ให้มันยืดหยุ่นได้ไม่งั้นแข็งเลยมันจะขยับแล้วมันจะแข็งไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอแผ่นไม้ตรงเนี้ยเป็น South American Greenwood South American Green Sandalwood นะครับแล้วผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเป็นไม้ชนิดหนึ่งเป็นไม้แท้นะครับแกะมาจากไม้แท้ๆเลยเนื้อไม้แท้ๆแล้วก็เคลือบผิวรุ่นที่แล้วเนี่ยเคลือบด้านรุ่นนี้เคลือบเงาใครที่ชอบแนวเงาคงจะชอบแต่ส่วนตัวผมชอบแบบเคลือบด้านนะแต่รุ่นนี้เป็นเคลือบเงานะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยให้สายแบบพิเศษมาเลยรุ่นที่แล้วเนี่ยสายหนาๆมันจะเกร็งๆหน่อยเวลาเราใช้งานนะสายเส้นใหญ่ก็จริงแต่มันหนารุ่นนี้เขาเปลี่ยนมาใช้สายหูฟังเนี่ยเป็นสายเส้นเล็กแล้วมาถักมันก็จะให้ตัวมันจะอ่อนตัวมากกว่ามันจะไม่เกร็งนะครับแล้วก็เป็นวัสดุตัวนำเนี่ยเป็น High Purity Oxygen Free Copper Clad Silver นะครับก็คือสายตัวนำเนี่ยเป็นเดี๋ยวนะ Copper Clad Silver ใช่ไหมเป็นเดี๋ยวนะเป็นเงินเคลือบทองแดงทองแดงเคลือบเงินนั่นแหละเขียนนี่มันยากเป็นทองแดงความบริสุทธิ์สูงนะเคลือบเงินนะครับปลอดออกซิเจนปลอดออกซิเจนแสดงว่าใช้ไปนานๆมันก็จะไม่เป็นสนิมไม่เป็นออกไซด์ได้ง่ายมันจะไม่เขียวง่ายมากตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าสายรุ่นที่แล้วเนี่ยเขาให้เป็นหัว 3.5 ซิงเกิลเอ็นมานะครับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งสาย
แต่รุ่นนี้พิเศษครับตัวหัวสายเนี่ยเขาเป็นปลั๊กแบบโมดูล่าครับท่านผู้ชมแล้วก็มีหัวมาให้เปลี่ยนเลยคุณสามารถเลือกใช้ปลายเนี่ยแจ็คที่เป็นหัว 3.5 Single End ก็ได้หรือว่าถ้าคุณมีแดกที่เป็น 4.4 บาลานซ์คุณก็สามารถเปลี่ยนเฉพาะหัวตรงนี้นะครับเนี่ยถอดเข้าถอดออกได้มีตัวล็อกอย่างดีเลยเปลี่ยนเป็นหัว 4.4 เลยไม่ต้องไปซื้อสายอัปเกรดนะครับตัวบอดี้ยังคงเป็น High Precision Zinc Alloy นะหนักบอดี้หนักเลยแน่นหนักนะครับแล้วก็มีไอตัวฟิลเตอร์นิดหน่อยฝั่งขาเสียบหูฟังเป็น 2 pin 0.78 นะครับนี่ Flat Glass Diaphragm Ultra High Rigidity คือมีความแกร่งอย่างมากนะครับ Deliver exceptional responsive and precision reproduction of complex music signal เขาบอกว่าน้ำหนักเบาแกร่งนะแล้วก็เป็นวัสดุไฮเทคนะเป็นวัสดุนวัตกรรมนะครับเวลามันเจอcomplex music signal ก็คือสัญญาณแบบดนตรีที่มันแบบซับซ้อนมีความซับซ้อนมากมันจะแม่นยำมากเพราะว่ามันจะไม่ย้วยไม่หนืดไม่บิดไม่เบี้ยวนะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าข้อดีของการใช้ diaphragm ที่มันมีความแกร่งซึ่งอันนี้หลักการเดียวกับลำโพงบ้านเลยครับนะครับลำโพงบ้านทำไมถึงต้องใช้วัสดุที่เบาแล้วแกร่งเบาเพื่อให้มันขยับตัวได้ง่ายแกร่งเพื่อให้มันไม่บิดตัวเสียรูปง่ายอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันมาออกแบบตัวหูฟังนะครับเนี่ยก็เลือกใช้วัสดุอันนี้เขาพูดซ้ำไปแล้วนะเป็นวัสดุทันสมัยนะ High Elastic Modulus ลดการสั่นสะเทือนโน่นนี่นั่นนะแล้วก็เนี่ยด้วยความบางมันเบาแล้วก็แกร่งมากน้ำหนักเบาและแกร่งในเวลาเดียวกันนะ UTG Diaphragm คือ Ultra Thin Glass Diaphragm is made by Japanese company ชื่อ NEG นะครับ NEG Nippon Electric Glass ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ NEG เนี่ยโอ้โหเขาทำหลากหลายอุตสาหกรรมหนึ่งก็คือตัวไดเวอร์ลำโพงเห็นว่ามีผู้ผลิตลำโพงไต้หวันนะเอาวัสดุนี้ไปทำกลวยลำโพงแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปขายในยี่ห้อไหนหรืออะไรอย่างนี้นะมีคนเอาวัสดุนี้ไปทำกลวยลำโพงแล้วนะครับ Transparent Clarity Micro Detail Review ก็คือบอกว่ารู้ไงเสียงโปร่งใสมาก Transparent Clarity กระจ่างชัด Micro Detail Review รายละเอียดเล็กๆน้อยๆจะได้รับการเปิดเผยออกมานะครับนี่เป็นโครงสร้างตัวนี้เป็น Dynamic Driver ตัวเดียวนะ10 มิลตัวเดียวเลยนะครับราคาขายในตลาดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวนะราคาขายในตลาดผมเข้าไปดูในเว็บของShopping ออนไลน์นะใน Shopee อันนี้เป็นซิฟกาเป็นจากซิฟกาเองเลยนะจากจีนนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 3,000 ต้นๆนะครับใน Lazada ก็มีมั้ง Lazada ก็มีเป็นช็อปของทางแบรนด์โดยตรงนะครับมาเอาออฟสต็อกเพราะเขายังไม่วางจำหน่ายรีเฟซอีกที 3,000 ต้นๆเหมือนกันอันนี้เป็นลิงก์พิเศษที่เขาส่งให้มาถ้าท่านผู้ชมไปเปิดตอนนี้มันอาจจะยังไม่ขายนะอาจจะขึ้นมาว่า out of stock นะแต่อีกสักพักคงจะวางจำหน่ายนะตัวนี้อย่างที่บอกใหม่มากนะเดี๋ยวหลังจบไลฟ์เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะอันนี้ก็เขาก็พูดเรื่องว่าทำไมถึงต้องบอกแบบอย่างนี้เสียงมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็ไม้ที่บอกเซาท์อเมริกันกรีนซาร์ดวูดนะครับก็เป็นลายแบบนี้สีมันจะเข้มๆหน่อยถ้าเทียบกับรุ่นแรกเป็นสีอ่อนๆนะสีขาวๆอ่อนๆ High Purity Silver Plate OFC Cable อย่างที่บอกนะเป็นตัวนำสายฝอยนะครับเนี่ยจัดเรียงแบบนี้นะไอสายเดิมจะหนาๆใหญ่ๆเส้นเดียวอันนี้เป็นสายแบบถักเปียแล้วก็เป็นสายฝอยข้างในนะครับนี่ตามนี้เลยบอดี้เป็นซิงค์อลลอยหนักแน่นสวมใส่สบายบลาบลาบลานะอินเตอร์เชนปลั๊กอย่างที่บอกปลั๊กเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูด้วยนะครับตัวนี้มีอิมพีแดนซ์32 โอห์มนะครับตอบสนองความถี่20 เฮิร์ตซ์ถึง 20K นะครับน้ำหนักแค่10 กรัมนะต่อข้างความไว103 เดซิเบลบวกลบ3 เดซิเบลนะครับมีอะไรอีกเนี่ยไดเวอร์10 มิลบอกไปแล้วสายหูฟังที่ให้มายาว 1.25 เมตรนะครับก็มาตรฐานทั่วไปเนาะหัวปลั๊กให้มาทั้ง2แบบนะครับเรียบร้อยไปดูตัวจริงกันอันนี้กล่องใส่เมื่อกี้บอกให้ดูไปแล้วนะด้านหลังก็ประมาณนี้เป็นสเปคโน่นนี่นั่นนะผลิตในจีนนะครับตามท้องเรื่องให้ดู
Made in China Design and Develop and Produced by ตรงกวน Sifka Electronic Technology จำกัดนะครับมีที่อยู่ให้เรียบร้อยเว็บไซต์แต่เว็บไซต์เนี่ยล่าสุดเข้าไปยังไม่มีรุ่นนี้ยังไม่อัปเดตนะใหม่มากผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยนะครับหลายๆท่านน่าจะเป็นแฟนซิฟกาเช่หลายท่านใช้งานซิฟกาเช่อยู่นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าชอบซิฟกาเช่นะครับรุ่นที่ออกมาก่อนนั้นเนี่ยชอบตรงไหนของมันนะครับแล้วก็คาดหวังอะไรจากตัวนี้บ้างเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับว่าท่านจะสมหวังไหมนะครับอย่างที่คาดไว้ไหมเอาตอนมาเนี่ยตัวหูฟังเขาแยกกับสายมาเขาใส่มาตรงนี้นะอันนี้ผมขอจำลองนะเพราะว่าแกะใช้งานไปแล้วมันจะใส่เนี่ยเน็บมาตรงนี้แล้วเขาแยกสายหูฟังมานะครับเวลาเราจะแกะอะไรเงี้ยก็ถอดออกมาเป็นส่วนๆนั่นแหละนะครับส่วนนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรนะจำไม่ผิดไม่มีอะไรนะหรืออาจจะใส่จุกหูฟังมาเนี่ยไม่ใช่ใส่จุกหูฟังนั่นแหละนะครับใส่จุกหูฟังส่วนในกล่องใหญ่ๆเนี่ยเขาใส่ตัวเคสหูฟังมาครับนะเขาใส่เคสหูฟังมาแล้วก็ในนี้มีคู่มือเล่มหนึ่งนะครับในนี้มีคู่มือเล่มหนึ่ง user manual นะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเดี๋ยวดูคลิปนี้ก็ได้ไม่ต้องดูคู่มือหรอกนะมันไม่ได้ยากอะไรนะเคสเนี่ยไอ้กล่องนี้ทำไมถึงต้องใหญ่มันใส่ตัวเคสมาครับซิฟกาเช่รุ่นแรกให้เคสอย่างดีเลยอย่างสวยมาเลยครับเป็นเคสหนังเนาะตัวนี้ก็ให้มาท่านผู้ชมตัวนี้ก็ให้มาเหมือนกันนะครับนี่ซิฟกาเช่เนี่ยเก็บก่อนรุ่นแรกให้เคสหนังมาใช่ไหมนี่รุ่นนี้ก็ให้เคสหนังมาตัวนี้แพงกว่ารุ่นแรกนิดหนึ่งนะ3,000 ต้นๆรุ่นแรก 2,000 กลางๆนะดูเคสหนังของเขาอย่างดีอ่ะเนี่ยแล้วตอนมาเนี่ยตัวสายหูฟังมันใส่มาในเคสนี่แหละจุกหูฟังตัวสายหูฟังไม่ต้องไปหาที่ไหนมันรวมอยู่ในเคสเรียบร้อยแล้วเราแกะกล่องใหญ่เมื่อกี้แล้วก็เอาตัวเคสออกมานะครับมันจะแยกเฉพาะตัวหูฟังมาพวกปลั๊กอะไรพวกจุกหูฟังมันใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วให้ดูอะไรล่ะเอาก่อนอื่นเราไปดูตัวนี่ให้ดูตัวหูฟังเลยผมบอกแล้วว่าตรงปกสุดๆดูสิตรงปกไหมนี่ให้ดูความแตกต่างส่วนตัวนะอันนี้เอาแบบส่วนตัวจริงๆนะผมชอบแบบเคลือบด้านมากกว่าเห็นไหมเคลือบด้านมันดูคลาสซี่นะมันดูคลาสสิกอ่ะนะเนี่ยมันเคลือบมาเหมือนกันนะแต่เคลือบด้านเนี่ยมันเคลือบด้านมาไม่เกี่ยวกับสีนะเกี่ยวกับว่าการเคลือบผิวนะครับแต่ผมว่าเคลือบด้านมันดูแบบดูได้นานกว่านะเนี่ยอันนี้เคลือบเงาก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจจะชอบเคลือบเงาบางคนจะชอบเคลือบด้านเท่าที่ดูเนี่ยบอดี้เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะบอดี้เนี่ยแทบจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยมั้งนั่นนะครับเนี่ยบอดี้นี่แทบจะเป็นพิมพ์เดียวกันข้างเดียวกันปะข้างเดียวกันเนี่ยแทบจะเป็นพิมพ์เดียวแม้กระทั่งจุดเจาะรูยังใกล้เคียงกันเลยเจาะรูจูนเสียงเจาะรูระบายอากาศนะใกล้เคียงมากแล้วก็มันไม่ได้เคลือบเงาเฉพาะตัวไม้ไว้ตัวบอดี้ตัวเก่าก็เคลือบด้านไอ้ตัวใหม่ก็เคลือบเงาตัวบอดี้เหมือนกันเคลือบทั้งตัวเลยเป็นเคลือบเงาทั้งตัวเลยนะครับนี่จุดนี้แตกต่างกันหนึ่งละรุ่นใหม่ในเคลือบเงาหมดเลยท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้ว่าชอบแบบไหนชอบด้านหรือเงาสีเนี่ยมันต่างกันแน่นอนนะสีต่างกันแน่นอนแต่ว่าชอบแบบเคลือบด้านหรือเคลือบเงาครับนะครับคราวนี้ไปดู 0.78 2 pin 0.78 แน่นปึ๊กโหแน่นเว้ยตอนใส่จะใส่ได้ไหมเนี่ยแน่นขนาดนี้แน่นเลยล่ะก้อนนี้ใครจะซื้อสายอัปเกรดอะไรดูให้ดีมันมีเบ้าลงไปนะมันมีหลุมลงไปนะครับเนี่ยตัวแจ็คมันก็เนี่ยมันมีเดือยพลาสติกยื่นมาหน่อยๆนะแล้วก็ตัวนี้ผมชื่นชมอีกอย่างซิฟกาเนี่ยตั้งแต่ตัวที่แล้วขั้ว L ขั้ว R เนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะไม่ต้องให้มันเหล่ไม่ต้องให้มันเล็งไม่ต้องให้ไฟส่องนะเห็นกันชัดๆไปเลยสกรีนมาชัดๆไปเลยนะเนี่ยให้ดูข้างอีกข้างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมชัดแจ๋วไม่มีใส่ผิดแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่
ตัวสายรุ่นใหม่เนี่ยให้ดูระหว่างความแตกต่างระหว่างสายรุ่นใหม่กับสายรุ่นเก่านะครับนี่ตัวนี้เป็นเทรรุ่นที่แล้วนะเทรรุ่นที่แล้วเป็นสายแบบนี้เทรรุ่นใหม่เป็นสายถักแบบนี้แล้วนะครับเห็นไหมสายต่างกันเยอะแล้วนะครับและแน่นอนเมื่อกี้ที่เราคุยไปทั้งหมดตัวไดรเวอร์เนี่ยก็ว่าคนละวัสดุพูดง่ายสายหูฟัง2รุ่นเนี่ยคือคนละรุ่นกันเลยนะครับแต่ว่ามีชื่อคล้ายๆกันเท่านั้นเองแล้วก็มีบอดี้หน้าตาคล้ายๆกันเท่านั้นเองแต่โดยเนื้อแท้ของมันคือคนละรุ่นเลยนะครับคนละรุ่นตั้งแต่ตัวไดรเวอร์ที่เป็น Dynamic Driver แล้ววัสดุคนละอย่างนะครับวัสดุคนละอย่างเลยตรงนี้เป็นตัวนี้ผมชอบมากท่านผู้ชมจำได้ไหมคุ้นไหมไอสายที่หัวเป็นโมดูล่าแบบเนี้ยในเดี๋ยวนะชื่อรุ่นจูเซียตัว Defiant จำได้ไหมครับตัว Defiant ผมติมันอยู่อย่างหนึ่งท่านผู้ชมเนื่องจากไอ้ขั้วเกลียวตรงเนี้ยเนี่ยเวลาท่านผู้ชมจะเปลี่ยนนะให้หมุนแหวนตรงนี้ออกนะครับหมุนแหวนตรงนี้ออกเสร็จแล้วดึงนะครับเสร็จแล้วดึงปุ๊บเนี่ยดึงปุ๊บแล้วคุณจะเปลี่ยนหัวเนี่ยจาก 3.5 ไปเป็น 4.4 นะครับเนี่ยเขาให้หัว 4.4 มาอีกอันหนึ่งนะครับterminate ให้กลายเป็นบาลานซ์คราวนี้เนี่ยไอ้ขั้วต่ออย่างนี้ถ้าเป็นตัวจูเซีย Defiant เนี่ยมันมาร์กมาข้างเดียวมันมาร์กจุดมาข้างเดียวในขณะที่อีกอันหนึ่งเราต้องเล็งเอาจนผมว่าต้องไปแอบเอาหมึกไอ้เพอร์มานเนนต์ไปแต้มด้านนี้แทนเพื่อให้มันตรงกันเพราะไอ้ขั้วนี้มันเล็กมากท่านผู้ชมใส่ผิดขาหักนะครับถ้าพยายามยัดเข้าไปขาหักนะแต่ซิฟกาเขาคิดมาให้แล้วเห็นไหมนี่ถ้าคุณใส่ตามนี้ไม่มีผิดแน่นอนใส่ตรงที่ลูกศรมันตรงกันเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ไม่ผิดแน่นอนไม่ต้องเสี่ยงขาหักไม่ต้องเสี่ยงขั้วเอียงขั้วข้างในงอเนี่ยผมงงว่าทำไมจูเซีย Defiant มันทำอันนี้ไม่ได้วะท่านผู้ชมลองไปดูรีวิวจูเซียมันแต้มมาฝั่งเดียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งให้มึงไปลุ้นเอาเองเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเอานั่งไปเอาไฟส่องนะแล้วก็เอาเพอร์มานเนนต์มาแต้มอีกข้างหนึ่งเอาเองแต่นี่ไม่ต้องครับซิฟกาทำมาให้แล้วเนี่ยคุณแค่ใส่ให้ลูกศรมันตรงกันขั้วก็ถูกเคี่ยวเคิลอะไรมันถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ขันแหวนตรงนี้ล็อกกลับเข้าไปจบนี่คือการเปลี่ยนขั้วในสายแต่เนี่ยกลไกตรงนี้คล้ายๆกันเลยเนี่ยกลไกตรงเนี้ยวิธีการใส่แหวนแต่ในจูเซีย Defiant มันไม่ได้มาร์กอย่างนี้มาให้เป็นปัญหาแรกๆเป็นปัญหาผมมากเพราะว่ามันเล็กมันมองไม่เห็นเนี่ยนะครับแล้วถ้าฝืนยัดเข้าไปก็อย่างที่เราลองจินตนาการดูก็หักก็งอก็เสียหายนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนดูเร็วมากเนี่ยขอให้ขั้วมันตรงกันไม่ใช้ได้เนี่ยเร็วด้วยเห็นไหมอย่างบางยี่ห้อเนี่ยพวกเขี้ยวมันจะใหญ่พวกอันหัวใหญ่ๆบางทีเราค้ำเอาได้เราคำเอาก็พอได้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้ขั้วมันเล็กเขี้ยวมันเล็กโอกาสที่จะใส่แล้วขาหักเยอะมากเนี่ยผมเปลี่ยนกลับมาเป็น 3.5 แล้วนะคราวนี้มาถึงอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญว่าใครที่สนใจซิฟกาช่วย UTG วินาทีนี้เป็นต้นไปคุณฟังให้ดีนะครับคุณฟังให้ดีหลังจากที่เราลองใช้งานไปแล้วเนี่ยผมพบว่าหูฟังรุ่นนี้เขาให้จุกมา2แบบจุก2แบบนี้ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมลองดูนะจุก2แบบนี้ดูเผินๆเหมือนก็ต่างกันแค่สีนะครับแต่จริงๆแล้วจุกที่เขาให้มาเนี่ยนะครับอย่างละกี่ไซส์วะถ้าเป็นตัวจุกสีดำเนี่ยเขาให้มา4คู่นะครับมี4คู่นี่เรียงก่อนจุกสีดำให้มา4คู่4ไซส์นะครับ4ไซส์เล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ยนี่แต่ละไซส์ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะตามนี้ประมาณนี้ให้มา4คู่ในขณะที่จุกขาวเนี่ยนะครับจุกขาวให้มา3คู่จุก2ตัวนี้ต่างกันยังไงจุก2ตัวนี้ต่างกันทั้งทางกายภาพแล้วก็ต่างกันทั้งตอนที่เราจะเอาไปใส่แล้วก็เสียงที่จะเกิดขึ้นจากการใช้งานจุกพวกนี้คือนอกจากคุณจะใส่แล้วให้มันกระชับแล้วก็สามารถซีลเสียงจากข้างนอกดีเพื่อจะให้ได้ยินเสียงที่แท้จริงของหูฟังแล้วเนี่ยนะครับการเลือกวัสดุหรือว่าดีไซน์ของจุกหูฟังในหูฟังรุ่นนี้มีผลอย่างมากมีผลกับเสียงอย่างมากอย่างเงี้ยจุกหูขาวเนี่ยไอ้จุกขาวเนี่ยผมเทียบนะจะเทียบไซส์ใกล้ๆเคียงกันแล้วกันเนี่ย
ผิดนี่อย่างผมเอาจุกใหญ่มานะจุกใหญ่มาจุก2อันนี้มีความแตกต่างกันนิดหน่อยท่านผู้ชมดูนะจุกขาวเนี่ยเนื้อมันจะหนากว่าเห็นไหมเนื้อมันหนาแล้วแข็งนะครับนะหนากว่าแข็งกว่านะแล้วก็แกนข้างในก็หนากว่าแล้วแกนข้างในมันจะเชื่อมกับตัวหุ้มข้างนอกที่แบบเนี้ยโดยตรงเลยเนี่ยจะให้เห็นข้างในความแตกต่างแบบนี้นะแล้วหนาเนื้อจะหนาทุกอย่างหนาหมดจับดูก็รู้เลยส่วนสีดำเนี่ยเนื้อมันจะบางนะบางแล้วนิ่มกว่าบางกว่านิ่มกว่าสั้นกว่าแล้วก็นี่แล้วก็ตรงนี้มันแอบมีขยักเห็นไหมเนี่ยความแตกต่างข้างในเนี่ยนะครับเนี่ยบางกว่านิ่มกว่าแล้วก็แอบมีไหล่นิดคล้ายๆกับหูคล้ายๆกับไอจุกของสปินฟิตนะแต่ไม่เหมือนนะคล้ายถั่วนี่เป็นฟิกตายอย่างนี้หลังจากที่ผมได้ลองจุกหูฟังทั้งคู่เนี่ยนะครับผมไม่ชอบทั้งคู่เลยท่านผู้ชมนานๆทีท่านผู้ชมจะเห็นผมรีวิวหูฟังอินเอียร์แล้วบอกว่าจุกที่ให้มาผมไม่ชอบเลยสักตัวเป็นอย่างนั้นครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในตอนที่พูดถึงเสียงนะว่าทำไมผมถึงเลือกถึงบอกว่าผมไม่ชอบจุกทั้ง2แบบเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยผมไปใช้จุกนี้ผมไปใช้จุกแต่งนะครับอันนี้เป็นจุกสปินฟิต CP100 นะครับเป็นจุกยอดนิยมอีกยี่ห้อหนึ่งนะสปินฟิต CP100 ผมชอบผมรับได้คือถ้าให้ผมฟัง2จุกเนี่ยนะครับผมจะรีวิวหูฟังตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าเสียงมันไม่ผ่านมาตรฐานผมทั้งคู่เลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงจุกขาวเนี่ยแย่สุดจุกขาวเนี่ยเสียงพุ่งแข็งนะครับพุ่งและแข็งฟังไม่สบายหูเลยนะแล้วก็เสียงค่อนข้างไปทางไบรท์มากไบรท์มากจนผมรู้สึกฟังแล้วมันล้าหูฟังแล้วมันร้อนหูนะครับจุกขาวเนี่ยสำหรับผมไม่เวิร์กเลยแต่สำหรับท่านผู้ชมเนี่ยอย่าเชื่อผมแบบ 100% เพราะว่าสรีระของเราไม่เหมือนกันนะสำหรับท่านผู้ชมอันนี้อาจจะฟังดีก็ได้เพราะนั้นต้องลองดูนะเอาไปลองดูแต่ผมพูดถึงเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่มองข้ามจุดนี้ไปมันมีผลกับเสียงนะครับมันมีผลกับเสียงส่วนจุกดำบางเนี่ยเนื้อบางเนี่ยนะครับโทนเสียงใกล้ๆจุกขาวแต่ดีขึ้นมานิดนึงตรงมันซอฟต์หน่อยแล้วก็เบสมันผ่อนตัวลงมานิดนึงจุกขาวเนี่ยหูไอเสียงทุ้มมันตึงมากเลยมันเหมือนคุณมันเหมือนคุณมีไดรเวอร์วูฟเฟอร์ที่เป็นแบบวูฟเฟอร์เหมือนพวกวูฟเฟอร์ในใช้ในงาน PA อ่ะตึงอ่ะแน่นตึงอ่ะเบสมันแข็งนะไอตัวสีดำเนี่ยเบสมันจะนุ่มขึ้นนิดนึงหย่อนตัวนิดนึงแล้วก็กลางแหลมมันจะไม่ไบรท์เท่าตัวจุกขาวนะแต่ก็ยังไบรท์อยู่ดีนะยังโทนเสียงผมยังฟังไม่ชอบอยู่ดีคือเบสยังไม่ทิ้งตัวคือมันจะผ่อนลงมาหน่อยแต่มันไม่ได้ทิ้งตัวอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เปลี่ยนจุกเนี่ยสปินฟิต CP100 เข้าไปจบเลยตัวนี้รับจบมาหลายรุ่นแล้วนะครับรับจบมาหลายรุ่นแล้วนะก็อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลนะสำหรับท่านผู้ชมที่ลองใช้งานหรือท่านผู้ชมซื้อมาแล้วเห็นด้วยหรือเห็นต่างแต่ผมยินดีรับฟังนะเพราะว่าอย่างที่บอก1รสนิยมของเราไม่เหมือนกัน2สรีระหูของแต่ละคนเนี่ยเราไม่เหมือนกันช่องหูของผมอาจจะไม่แมทช์กับจุกที่มันให้มาเลยมันก็มาจบที่สปินฟิต CP100 อย่างนี้นะครับคือใส่สปินฟิต CP100 ลงไปในอย่างเงี้ยแล้วเทียบกับจุกของเดิมมันนะผมรู้สึกว่าบาลานซ์เสียงมันดีขึ้นครับไอ้ตรงเสียงลักษณะเสียงที่ค่อนข้างไบรท์ค่อนข้างแบบจ้าแล้วก็ฟังนานๆแล้วร้อนหูเนี่ยนะครับร้อนหูเนี่ยแล้วก็เบสมันยังไม่ลงลึกมากอย่างเท่าที่ควรนะพอใส่ตัวนี้ลงไปเสียงทุกดนเสียงทุกอย่างมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผมปกติผมไม่ค่อยพูดตัวเลขนะผมว่าดีขึ้นอย่างน้อยต้องประมาณ 20-25% เลยนะครับประมาณนั้นเลยนะคือประมาณ1 ใน 4ความรู้สึกนะไม่ได้มีอะไรเป็นตัววัดหรอกนะครับคราวนี้ไปพูดถึงเรื่องของเสียงบ้างโดยเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากผมคุ้นเคยกับหูฟังทรงนี้ของซิฟก้าตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกแล้วอันนี้UTG นะครับผมก็ไม่ค่อยมีปัญหากับไซซิ่งของมันสักเท่าไหร่แต่บางคนเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ไม่ชอบหูฟังที่หนักหนาเนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่า
คุณจะโอเคกับมันหรือเปล่านะแต่ผมไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องขนาดของหูฟังสักเท่าไหร่สำหรับผมก็ใส่สบายดีโดยเฉพาะเมื่อเปลี่ยนเป็นจุกสปินฟิตอย่างเงี้ยโอ้โหเนียนกริปนะครับทั้งเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของการสวมใส่นะครับก็อันนี้recommendจริงๆนะส่วนถ้าถามว่านอกจากจุกสปินฟิตแล้วมีตัวอื่นไหมไม่ทราบครับเพราะผมไม่ได้ลองจุกหูฟังเยอะขนาดนั้น อาจจะต้องให้คุณผู้ชมนี่แหละเข้ามาช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับคราวนี้ขออนุญาตไปคุยเรื่องของคุณภาพเสียงกันนะครับตัวนี้เนี่ยผมได้ลองเทียบกับหูฟังอยู่ประมาณ3 รุ่น2 รุ่น 3 รุ่นคือตัวนี้ที่ผมจับเทียบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นดีไซน์ไดเวอร์เดี่ยวเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้หนีกันมากราคาอยู่ในเกาะกลุ่มกันได้อยู่นะครับสำหรับความเห็นที่ผมมีให้กับ Sifka Tre UTG นะครับ 1. เป็นหูฟังที่ขับไม่ง่ายไม่ยากกลางๆ DAP ดองเกิลพอขับได้ต้องดองเกิลนะหางหนูเหนื่อยนิดนึงก่อนอื่นเลยชมข้างนอกก่อนนะสวยงานเนียบนะครับอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าพึงพอใจสุดๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระเป๋าหรือว่าตัวไอ้แจ็คหูฟังแบบโมดูล่าอย่างเงี้ยนะผมรักมากผมชอบมากแล้วก็ผมมองว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหูฟังระดับ 3,000 4,000 ขึ้นไปเนี่ยสายควรเป็นสายโมดูล่าแบบนี้ได้แล้วนะครับหลังๆผมเห็นหูฟังตั้งแต่ปี 2025 ขึ้นไปเนี่ยหรือปลายปี 2024 เป็นต้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบเปลี่ยนหัวแจ็คได้โดยที่ไม่ต้องไปผลักภาระให้ผู้ใช้ไปหาสายอัปเกรดเอาเองหลังๆก็ดีนะแล้วดีผมเห็นด้วยนะครับหลายรุ่นเริ่มเป็นสายแบบโมดูล่าคือเปลี่ยนหัวได้มาแล้วนะครับนะคืออุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาแฮปปี้ผมชอบทุกชิ้นเลยนะครับคราวนี้ก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าอาจจะต้องเลือกจุกหูฟังนิดหน่อยไม่นิดหน่อยละนะครับพยายามอย่ามองข้ามความสำคัญของจุกหูฟังนะคุณอาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้คุณอาจจะชอบจุกใดจุกหนึ่งที่มันแถมมาโดยที่ไม่ชอบสปินฟิตก็ได้หรือคุณอาจจะชอบจุกแต่งยี่ห้ออื่นนอกเหนือจากสปินฟิตอันนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนไปนะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องคุณภาพเสียงบ้างนะครับเอาก่อนอื่นผมคิดว่าหลายๆคนอยากจะรู้แล้วล่ะว่าถ้าเทียบกับ Sifka Tre ผมทำ playlist ขึ้นมาอันหนึ่งครับ playlist อันนี้สำหรับเอาไว้เทสตัว Sifka UTG ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนี่คือเพลงที่ผมเลือกใช้ในการเทสหูฟังตัวนี้เทียบกับหูฟังตัวอื่นนะมีหลากหลายมากนะท่านผู้ชมบางเพลงก็เป็นเพลงที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับนี่ให้ดูนะครับก็อันนี้ไปทดสอบซาวด์สเตจทดสอบอะไรเงี้ยนะไอ้รอยไถแปรนี่ก็ทดสอบเสียงกลางเสียงทุ้มเวลาฟังเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยหรือบ้าหอบฟางเงี้ยหรือว่าอย่างเพลงคอมพานีอันนี้เป็นเพลงหากินของผมอยู่แล้วเพราะมันมีทุกมิติเสียงอยู่ในเพลงเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้ไปทดสอบเพลงคลาสสิกแล้วก็เบสดำทุ้มลึกนะครับอันนี้เดี๋ยวไม่ต้องอธิบายเยอะคาลิปโซเบิร์ดจากเบรนท์เลวิสอันนี้ไว้ทดสอบเวลามันแยกแยะเสียงที่มันมาเยอะๆมันจะลกไหมมันจะแยกแยะเสียงเวลามันประดังประเดเข้ามาเนี่ยมันเสียงเยอะๆเข้ามาหูฟังตัวนั้นแยกแยะรายละเอียดได้ดีพอหรือเปล่านะครับเบื้องต้นเลยผมก็ใช้เพลงคอมพานีนี่แหละนะครับในการทดสอบหูฟังสำหรับคนที่ต้องการทราบว่าเทรนะครับเทรเนี่ยข้างเนี้ยกับเทร UTG ตัวใหม่นะครับมันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับก่อนอื่นเลยในเพลง Company จากอัลบั้ม Modern Cool ของ Patricia Barber นะครับหูฟัง2ตัวเนี้ยใช้ระดับวอลลุ่มใกล้เคียงกันประมาณหนึ่งใช้คำนี้แล้วกันนะไอตัวเนี้ยวอลลุ่มอยู่ที่92ไอตัวเนี้ยวอลลุ่มอยู่ที่95หมายถึงว่าผมฟังแล้วแบบกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับผมนะก็ตัวนี้ไวกว่านิดนึงเช่ตัวเก่าเช่รุ่นแรกเนี่ยไวกว่านิดนึงแต่ที่ต่างกันเยอะมหาศาลเลยเนี่ยนะครับเรื่องความไวไม่หนีกันมากแต่จุดที่เรียกว่าต่างกันแบบขาวกับดำเช่ตัวเนี้ยอย่างที่หลายท่านทราบดีเป็นหูฟังที่เบสเยอะเบสนำเบสหนักแน่นแบบโหดๆเลยนะครับแล้วก็มันมาพร้อมกับกลางแหลมที่ไม่จมซึ่งเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะมันมาพร้อมกับกลางแหลมที่ไม่จมในขณะที่พอผมเปลี่ยนไปใช้ตัวเช่ UTG ตัวนี้นะครับ
มันให้เสียงไปในอีกแนวทางหนึ่งเลยช่วย UTG ช่วย UTG ตัวนี้ผมเบิร์นมาประมาณ1สัปดาห์นะครับเปิดวนๆไปกับ DAP เบิร์นไปประมาณ1สัปดาห์คิดว่าน่าจะเข้าที่เข้าทางพอสมควรดุลเสียงของหูฟัง2รุ่นนี้ไปคนละทางเลยพูดง่ายว่าใครที่ชอบช่วยรุ่นแรกแล้วคุณคิดว่าจะต่อยอดในรุ่นนี้คุณอาจจะไม่ใช่ทางคุณอาจจะไม่ใช่ทางแต่ถ้าคุณชอบช่วยรุ่นแรกแล้วคุณรู้สึกว่าอยากจะได้หูฟังอีกแนวหนึ่งเลยคือฉีกไปอีกแนวหนึ่งเลยช่วย UTG อาจจะตอบโจทย์คุณตัวเนี้ยสมดุลเสียงค่อนข้างเป็นกลางกว่าตัวนี้นะครับนะช่วยรุ่นที่ออกมาก่อนอันนี้ช่วย UTG สมดุลเสียงเป็นกลางกว่าปริมาณเบสไม่เยอะเท่าลดระดับลงมาอยู่ในระดับพอดีพอคำนะครับเบสเนี่ยออกไปทางกระแทกกระทันกระชับมากเก็บตัวเร็วมากนะกระแทกกระทันกระชับดังนั้นเนี่ยเบสของช่วย UTG จะเป็นเบสที่ค่อนข้างมีรายละเอียดดีสปีดฉับไวมากปุ๊บแบบมาไอ้กระเดื่องที่มันกระแทกมาเนี่ยมันโหมันเอาอยู่นะครับในขณะที่ด้านกลางแหลมนะครับกลางแหลมของช่วย UTG เนี่ยมีโทนเสียงที่กระเดียดไปทางไบรท์กระจ่างใสคมชัดนะโดยเฉพาะย่านกลางแหลมในย่าน3 ถึง 5K เนี่ยมันหลุดจากคำว่าทึบไปเยอะเลยนะมันค่อนข้างจะเรียกว่าอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างคำว่ากระจ่างชัดกับโอเวอร์ไบรท์อีกนิดเดียวเนี่ยจะบอกว่ามันแบบมันเยอะไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยคุณสมบัติแบบนี้นะครับมันหมิ่นเมย์อยู่ในเส้นแบ่งระหว่างว่ากระจ่างสว่างใสคมชัดกับสว่างเกินไปเพราะฉะนั้นการแมทชิ่งนะครับจะต้องซีเรียสกว่านะเรื่องการแมทชิ่งอุปกรณ์รอบข้างจะเลือกแดกเลือกแอมมาใช้จะต้องระวังเรื่องนี้อย่าให้มันโอเวอร์ไบรท์จนเกินไปอย่าไบรท์มากเกินไปนะครับแล้วก็เวลาคุณฟังเพลงอะไรพวกนี้ตัวนี้จะมีความเป็นมอนิเตอร์โดยเฉพาะในย่านเสียงกลางเสียงแหลมมากกว่ามันจะคอยฟ้องอาการแห้งอาการจ้าอาการไบรท์มากเกินไปของอุปกรณ์รอบข้างได้ง่ายกว่าเยอะในขณะที่ตัวเนี้ยมันก็พยายามฟ้องนะแต่มันมีทุ้มหนาทุ้มลูกใหญ่ๆเนี่ยคอยกลบเกลื่อนให้อยู่ไอ้ตัวนี้การกลบเกลื่อนด้วยเสียงทุ้มตรงนั้นมันหายไปแล้วนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่าง2รุ่นนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หูฟังที่ต่อยอดมาด้วยกันมันไม่ใช่เอาช่วยรุ่นแรกไปพัฒนามันไม่ใช่ช่วยรุ่นอัปเกรดหรืออะไรมันเป็นช่วยที่มีแนวเสียงเป็นอีกอย่างเลยจริงๆเขาไม่ต้องตั้งชื่อเป็นช่วยก็ได้นะก็ตั้งชื่อว่า Sifka UTG ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเนื่องจากบอดี้มันคล้ายกันมากเขาคงจะคิดว่าอยากจะให้มีชื่อนี้อยู่อะไรเงี้ยเพราะเช่เนี่ยในภาษาจีนอย่างในกล่องเช่รุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นรูปนกนะผมเข้าใจว่ามันจะแปลว่านกที่ร้องเพลงเพราะอะไรทำนองนี้นะครับก็อันนี้ราคา 2,000 กลางๆถึง 2,000 ปลายๆอันนี้อยู่ที่ 3,000 ต้นๆก็จะมองว่าเป็นรุ่นที่พรีเมียมกว่าก็ได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับอย่างน้อยสายก็พรีเมียมกว่าแต่ว่าถ้าน้ำเสียงเนี่ยไปคนละทิศคนละทางเพราะฉะนั้นมันเปรียบเทียบกันโดยตรงไม่ได้ว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่ามันอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนถ้าคุณชอบทุ้มเยอะๆคุณต้องบอกว่าอันนี้ดีกว่าถ้าคุณชอบเสียงที่มันสดเร็วกระชับทุกอย่างกระชับไปหมดละเอียดเบสดีๆคุณก็จะบอกว่ารุ่นนี้ดีกว่ามันไม่ได้แปลว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้หรืออันนี้ดีกว่านี้มันแปลว่าเสียงมันคนละแนวคือมันไม่เพอร์เฟกต์ทั้งคู่นะครับอันนี้เร็วกระชับมันก็จะขาดชูรสมันก็จะด้านจืดไม่ค่อยมีชูรสเบสก็จะไม่หนานุ่มอะไรขึ้นมามากมายนะครับผมยังได้หยิบหูฟังอีกรุ่นหนึ่งมาเทียบครับทำไมผมถึงหยิบหูฟังรุ่นนี้มาเทียบที่ผมหยิบ TRN Conch เนี่ยมาเทียบเพราะว่าอย่างนี้ครับตัวนี้ก็เป็นหูฟัง Dynamic Driver 10 มิลลิเมตรหูฟังเดี่ยวเหมือนกันหูฟัง Driver เดี่ยวบอดี้เป็นโลหะเหมือนกันแล้วก็ใช้ไดเวอร์ขนาด10 มิลลิเมตรเหมือนกันตัวไดเวอร์เนี่ยเป็น Diamond Light Carbon นะครับก็คือเป็น Composite Diamond Light Carbon Diaphragm เป็นวัสดุคาร์บอนที่มีความแกร่งเทียบเท่าเพชรนะ Diamond Light Carbon นะโทนเสียงก็ไบรท์เหมือนกันแต่ตัวนี้ถูกกว่าประมาณ2-3 เท่าแล้วก็สายหูฟังเป็นแบบถอดเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับนี่เป็นสายหูฟังแบบนี้เป็นโมดูล่าเหมือนกันของ TRN นะเคยรีวิวไปนานแล้วนะครับเมื่อเราเอา2รุ่นนี้มาเทียบกันสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ
ตัวคอนส์เนี่ยนะครับตัวเล็กกว่านิดนึงนะตัวเล็กกว่าใส่สบายกว่านิดนึงนะแต่น้ำหนักพอๆกันน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนีกันเลยเป็นหูฟังบอดี้โลหะทั้งคู่นะครับคอนส์เนี่ยใช้วอลลุ่มเยอะกว่าตัวนี้ขับยากกว่านิดนึงนิดเดียวตัวนี้วอลลุ่มถ้าเพลงเดียวกันเท่ากันเนี่ยตัวนี้วอลลุ่มอยู่ที่90เท่าไหร่วะ95ใช่ไหม95คอนส์เนี่ยอยู่ที่97ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับในช็อตโน้ตของผมพิมพ์ไว้ว่าแนวเสียงของคู่นี้ใกล้เคียงกันมากครับเป็นโทนเสียงไบรท์ฟังสนุกกระแทกกระทันผมช็อตโน้ตไว้ว่าเหมือนแฝดคนละฝา แต่คอนส์เนี่ยนะครับตัวคอนส์เนี่ยเบสจะย้วยแล้วก็หนากว่านิดนึงเมื่อเทียบกับตัวนี้เนี่ยจะแฟลตกว่าเร็วกว่ากระชับกว่าเก็บตัวเร็วกว่านะครับอันนี้ขณะที่อันนี้หย่อนเสียงทุ้มหย่อนกว่านิดนึงนะครับก็ด้วยความที่ทุ้มมันหย่อนกว่ามันก็เลยทำให้มันกินขึ้นมาเอฟเฟกต์กับเสียงกลางโดยตัวเนี้ยเสียงกลางจะลดความคมชัดลงมาประมาณหนึ่งแต่ทางด้านเสียงแหลมไอ้ตัวเนี้ยเสียงแหลมกับติดเสียงลมลอดไรฟันซีบิแลนไอ้ตัวคอนจะแห้งกว่านิดนึงนะครับในขณะที่ตัวเนี้ยมันไบรท์ในช่วงเสียงกลางเสียงซีบิแลนซิปเนี่ยเสียงลมลอดไรฟันไอ้ตัวนี้ก็ไบรท์เหมือนกันแต่มันไบรท์แบบมันไม่ค่อยแห้งมันไม่ค่อยติดแห้งมันเลยทำให้ช่วงเสียงกลางแหลมของไอ้ตัวซิฟกาเช่ UTG เนี่ยมันมีโทนเสียงที่ออกไปทางหวานสดใสกว่าไอ้ตัวคอนที่มันพอขึ้นข้างบนมันจะมีอาการแหบแห้งนิดนึงไม่เยอะไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดแต่เมื่อเทียบกันทั้งคู่เนี่ยคอนจะแสดงอาการแห้งออกมามากกว่าในขณะที่ไอ้นี้ออกไปทางหวานใสแต่ไบรท์นะบอกเลยทั้งคู่เป็นหูฟังโทนไบรท์ทั้งคู่ใครที่ไม่ชอบหูฟังโทนไบรท์ใครที่รู้สึกว่าฟังหูฟังโทนไบรท์แล้วมันล้าหูง่ายมันร้อนหูง่ายก็คุณมีตัวเลือกอื่นเยอะแยะนะครับในเลนส์ 3,000 บาทเนี่ยคุณไปจูเซียดีไฟแอนเสียงออกไปโทนมิวสิคอลเลยตัวนั้นมิวสิคอลเลยนะครับไม่ได้เน้นว่าจะต้องมอนิเตอร์หรือว่าฟ้องอะไรมากมายนะแต่ทั้งคู่นี้เป็นหูฟังช่างฟ้องทั้งคู่เสียงคล้ายกันมากมีรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นที่มันแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ฟังเพลินๆนะถ้าคุณฟังเพลินๆหรือว่าฟังกับแดกแอมที่มันแยกแยะดีเทลไม่ดีนะแยกแยะรายละเอียดไม่ดีอ่ะควรจะบอกมันเหมือนกันมากใกล้เคียงกันมากเหมือนกันสัก 70% เลยนะครับประมาณนี้นะครับนะแต่อันนี้มันฟังคือในรายละเอียดเล็กน้อยไอ้นี่มันเหมือนกับเรนเดอร์ได้ออกมาหวานสดใสกว่าไอ้เมื่อกี้ติดแห้งเนี่ยพอเวลาขึ้นแบบเสียงแหลมเพลงที่อย่างไอ้เพลงเมื่อกี้เนี่ยเพลง Calypso Bird เนี่ยที่มันมีดนตรีขึ้นมาเยอะๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะคุมพวกรายละเอียดเวลาดนตรีมันประโคมขึ้นมาเยอะๆไอ้ตัวนี้จะแยกแยะรายละเอียดได้ดีกว่าคอนช์นะครับชัดเจนนะประมาณนี้แต่ไบรท์ทั้งคู่บอกเลยไบรท์ฟังไงก็ไบรท์นะครับแล้วก็เนี่ยขนาดเปลี่ยนมาใช้จุกสปินฟิตความไบรท์ก็แค่ดีขึ้นแต่ก็ยังไบรท์อยู่นะเพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังว่าจะเปลี่ยนสายหูฟังจะเปลี่ยนจุกให้มันโทนนุ่มนวลคุณไปหาหูฟังโทนนุ่มนวลมาใช้เถอะนะครับเปลี่ยนยังไงก็ไบรท์แต่ว่าไบรท์แบบกลมกล่อมไบรท์แบบฟังได้กับไบรท์แบบฟังไม่ได้อย่างจุกหูฟังของมันที่มาให้มาผมฟังแล้วมันไม่เข้าหูเลยไม่คุ้มเงิน 3,000 บาทนะครับก็อันนี้ให้เป็นไอเดียอีกรอบนึงนะครับคราวนี้มาข้อสรุปสำหรับซิฟกาเช่ UTG คู่นี้นะครับผมมาสรุปให้ฟังว่าหลังจากที่ผมลองฟังแล้วผมรู้สึกยังไงกับมันนะครับเรียงให้ดีก่อนเป็นหูฟังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวชัดเจนนะแต่คราวเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์คนละแนวกับไอตัวเช่รุ่นก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้เอกลักษณ์ของมันคือโทนเสียงที่ทั้งย่านความถี่เลยนะทุ้มกลางแหลมเนี่ยออกไปทางกระชับคมชัดมาเร็วไปเร็วไม่มีการคลางหรือว่าค้างไว้ค้างติ่งไว้ย้วยไม่มีบวมเนี่ยไม่มีเร็วกระชับเก็บตัวไว้มาเร็วไปเร็วนะครับลักษณะเสียงในภาพรวมเนี่ยมีความพุ่งแล้วก็ forward แบงหน้าใครที่ชอบเสียง lay back สบายๆหย่อนไปดูหูฟังรุ่นอื่นนะครับแล้วก็น้ำเสียงบอกเลยค่อนข้างรุกเรายิ่งคุณฟังเพลงมันโอ้โหมันปะทะปุ้งมูเบิ้งมาเลยนะครับนะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าแนวเนี่ยอย่างที่บอกใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็จะบอกว่าสนุกสะใจไม่มีอาการย้วยเลยนะไม่มีอาการแบบเหนื่อยแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรแนวนี้จะบอกว่าฟังแล้วเหนื่อย อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมส่วนตัวแล้วก็เพลงที่ฟังนะครับนะ
ผมว่ามองใครที่ชอบรายละเอียดเยอะๆเสียงลักษณะแบบมาเร็วไปเร็วปุ๊บคมชัดหัวเสียง Impact คมชัดน่าจะชอบสไตล์นี้แต่คนที่ชอบแบบฟังเพลงแบบแนวแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยจะไม่ผมบอกเลยไม่ชอบคุณจะไม่ชอบแนวนี้เสียงเนี่ยไม่ถึงกับกว้างมากนะอย่างที่เขาบอกว่าเสียงกว้างมันไม่ถึงกับกว้างขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แคบจนน่าอึดอัดนะครับนะกลางๆแล้วกันเรื่องความกว้างของสเตจเรื่องของอะไรเงี้ยถือว่ากลางๆนะก็ไม่แคบมากแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหูฟังในย่าน 3,000 ที่กว้างมากหรืออะไรนะครับโทนเสียงอย่างที่บอกไปแล้วไบรท์นะครับคมชัดจนเกือบไปแตะคำว่าเจิดจ้านะทำให้การแมทชิ่งและการคัดเลือกอุปกรณ์รอบข้างเนี่ยมีผลค่อนข้างไวคือฟ้องง่ายมากนะครับเป็นเสียงที่ไม่ค่อยเอาใจหูเหมาะกับคนที่ชอบเสียงแนวดิบคมชัดนะจะแจ้งนะอันนี้ก็บอกไปแล้วถ้าคนที่ชอบแนวมิวสิคอลฟังแล้วผ่อนคลายเคลิบเคลิ้มเยับนะก็อาจจะต้องดูรุ่นอื่นแทนนะครับส่วนการออกแบบเนี่ยการออกแบบงานผลิตนะครับแล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาผมถือว่าเป็นหนึ่งใน The Best ในระดับราคา 3,000 นะครับประมาณนี้เป็นไงสมการรอคอยไหมครับสำหรับเช่ UTG นะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับคอมเมนต์มาได้ว่าดูคลิปนี้เนี่ยแล้วความอยากได้ในเช่ UTG เนี่ยนะครับมากขึ้นหรือว่าน้อยลงนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับไม่ว่าจะถูกใจคนรีวิวหรือถูกใจตัวหูฟังนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยครับนะครับ